น่านจังหวัดเล็กๆที่เต็มไปด้วยป่าทึบและถูกล้อมด้วยหุบเขาไม่แปลกใจเลยที่ที่นี่จะมีผีเร่ร่อนออกมาจากป่าพวกเขาปรากฏตัวออกมาจากความมืดและหายวับไปก่อนที่ใครจะตามตัวทันชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่เซอร์ขนาดนี้แต่เรากำลังจะไปตามหาผีแห่งน่านผีตองเหลืองผีตองเหลืองเป็นชื่อเรียกชนเผ่าหนึ่งซึ่งจริงๆมีชื่อเผ่าว่ามัลลาบรีมัลละแปลว่าคนบรีแปลว่าป่าพวกเขาอาศัยอยู่ในป่าและหายวับไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไร พวกเขาจะสร้างบ้านจากใบตองและย้ายที่อยู่ทุกครั้งที่ใบตองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดังนั้นการตามหาพวกเขาในครั้งนี้แน่นอนว่ายากมากหามานานขนาดไหนอ่ะก็ให้คิดดูแล้วกันว่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์หมดอ่ะแบบโอ้แม่พี่เขาอยู่ที่ไหนเนาะLet's go ตำนานเรื่องผีตองเหลืองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราเล่าแต่งขึ้นมาเล่นๆแต่เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงท่ามกลางขุนเขาของน่านพะเยาและแถบนั้นมีชนเผ่าที่ยังคงดำรงชีวิตเหมือนคนสมัยโบราณมีภาษาเป็นของตัวเองจริงๆแล้วคำว่าผีตองเหลืองเนี่ยเป็นชื่อที่ไม่ให้เกียรติชนเผ่าของเขาชื่อของเขาจริงๆคือมะละพวกเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มองโกลอยดั้งเดิมแล้วก็มีจำนวนประชากรอยู่แค่ประมาณ300คนเท่านั้นในการมาทริปครั้งนี้มีข้อมูลมากมายเลยที่เราต้องรีเสิร์ชเราก็เลยใช้โน้ตบุ๊ก HP Spectre ซึ่งมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกและมีช่อง USB หลากหลายแบบเอามาใช้ทำงานทั้งตัดต่อฟุตเทจโจทย์งานเสิร์ชหาข้อมูลและที่สำคัญที่สุดเอาไว้วาดรูปชาวมาลาบรีถ้าเราได้เจอเขาแต่การตามหาพวกเขาเป็นเรื่องยากจริงๆด้วยในวันแรกจนฟ้ามืดแล้วเราก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรแต่เราต้องหาที่นอนชาวม้งในหมู่บ้านบอกให้เราไปนอนที่โบสถ์แต่โบสถ์นั้นน่ะอยู่ที่ไหนหรอมันมืดมากเลยเขาบอกเราว่าหมู่บ้านมันจะอยู่แถวทางนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วไปตากล้องจับมือกัน เราจะต้องหาหมู่บ้านเจอให้ได้นะคะในหมู่บ้านเนี่ยมีโบสถ์แล้วก็เราสามารถไปนอนในโบสถ์ได้ทางไหนต่อเราจะบอกว่ามันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราเลยใช้ Google Map ไม่ได้มันเริ่มไม่สนุกแล้วนะเอาจริงๆเฮ้ยเราเห็นมอไซค์เจอรั้วแล้วเจอรั้วมีคนอยู่ข้างบนด้วยแต่เดี๋ยวเราขึ้นไปทักทายคนข้างบนก่อนว่าเราจะมาขอนอนที่นี่แล้วก็ค่ะถึงหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันค่ะไป let's go ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่เซอร์ขนาดนี้แต่ขอโทษนะคะคุณในความเซอร์เขาไม่ใช่ทำน้ำอุ่นจ้าแต่มันไม่อุ่นวะมันเย็นแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรานอนก่อนละนี่ก็คือนอนถุงนอนอยู่ในโบสถ์นั่นแหละไว้เช้าเราค่อยไปตามหาชาวมาลาบรีผีตองเหลืองกันต่อ Good nightเราได้เจอเขาแล้วเราตามรอยมาถึงตรงนี้ได้จากสารคดีหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์มิชชันนารีที่มาให้การศึกษาเด็กๆชาวมาลาบรีแล้วก็ตามเข้ามาถึงที่นี่ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเยอะแล้วก็ละเอียดมากเราก็เลยต้องใช้ HP Spectre คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่สามารถพกพาสะดวกจดข้อมูลทั้งเตรียมตัวก่อนมาและทั้งสิ่งที่เราจะเจอในทริปนี้อย่างที่บอกว่าชาวมาลาบรีเขาไม่อยู่เป็นที่เราก็ตามรอยที่คนบอกว่ามีหมู่บ้านเก่าๆไปตรงไหนที่ไม่เจอเขาเราก็คิดค่าออกแล้วก็ไปหาที่ต่อไปตรงนั้นมีบ้านคน
เป็นลักษณะของลักษณะบ้านชาวมาลาบรีเลย ชาวมาลาบรีเขาจะเลี้ยงหมูป่ากันเราว่าเราอาจจะมาถูกที่ ชาวมาลาบรีมีความสามารถพิเศษในการใช้แหลมแทงเพื่อล่าหมูป่า แล้วก็เลี้ยงหมูป่าด้วย สวัสดีค่ะอะไรหรอคะ ชื่อวาสนาค่ะ วาสนาเรื่องสมัยที่ต้องเหลืองเขาอยู่ป่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ต้องสมัยเขาอยู่ป่านี่เดี๋ยวตรงเหลืองมาก็บอกให้ตรงเหลืองเล่าได้ตรงเหลืองก็ตรงบามานี่ คุณวัสนาที่เป็นชาวมงทำนาร่วมกับชาวมาลาบรี มาถึงตรงนี้เราเลยได้รู้ว่าชาวมาลาบรีบางส่วนไม่ได้อยู่ในป่าอีกต่อไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงรักษาภาษาของตัวเองไว้อยู่ ไม่แบบแปะโฟนเทิงตาดูที่แก้วกัน มอน แบ แบ แปะ แปะ โฟน โป เทิง เทิง ตา ตา ดู กู ที่ ตี แก้ว แก กัน กา กันชิด เย่ขอบคุณมากนะคะ นั่นคือ1 ถึง 10ในภาษามาลาบรี พอรู้แบบนี้แล้วเราก็เลยเปลี่ยนแผน เรามีเซอร์ไพรส์จะให้ดู จากนอนในโบสถ์ของชาวมงเราย้ายมานอนบนดอยชื่อดอยตี้ดูแทน เพื่อที่จะเดินทางไปหมู่บ้านของชาวมาลาบรีในวันรุ่งขึ้น ที่ดอยตี้ดูนี้มีครอบครัวชาวมงเป็นเจ้าของ น้องใบข้าวลูกสาวของเจ้าของเนี่ยสนใจคอมพิวเตอร์ของเรามาก บอกว่าให้เราวาดรูปใบข้าวเป็นเอลซ่าให้ดูหน่อย เราก็เลยวาดให้ดูเพราะว่า HP Spectre มีปากกาที่สามารถวาดรูปได้คล่องแคล่วเหมือนกับปากกาจริงๆเลย ดูสิขนาดเด็กเล็กๆยังใช้ได้เลย เมื่อก่อนชาวมงกับชาวมาลาบรีเนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่าพี่น้องชาวมงแล้วก็พี่น้องชาวมาลาบรี แล้วก็แชร์หมู่บ้านอยู่ด้วยกันเช้านี้เราก็เลยให้ชาวมงพาเราไปหาหมู่บ้านมาลาบรีซะเลย นี่คือบ้านของชนเผ่ามาลาบรีในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเขาก็ทำจากไม้ไผ่เนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อยู่แบบเป็นใบตองเหมือนสมัยก่อนแล้วเขาก็สร้างบ้านแล้วก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านปกติ แต่ว่าเขาก็ยังคงวิถีชีวิตเดิมๆอยู่บ้างเช่น ก็ยังมีการเลี้ยงหมูป่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีการเพาะปลูกด้วยนะแบบมีการแบบไปทำงานที่ไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดอะไรอย่างนี้แล้วก็นั่นแหละมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะแหละจากที่เราคิดไว้แต่ว่า ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วค่ะ สมัยก่อนเนี่ยชาวมาลาบรีเขาเชื่อว่ามันมีคำสาปถ้าเขาอยู่ที่ไหนเกิน10 วันจะมีปีศาจเสือร้ายเนี่ยมาทำลายเขาค่ะเขาก็เลยต้องย้ายที่อยู่กันการย้ายที่อยู่ของเขาเนี่ยเป็นไปอย่างเร็วมากคนก็เลยเรียกเขาว่าผีตองเหลืองเพราะว่าแบบเอ้ายังเห็นกันอยู่เลยอยู่ดีๆหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วการที่เขาย้ายที่ไปมาเนี่ยมันดีต่ออีโคโลจีและระบบนิเวศนะเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่ไหนนานๆแล้วเราล่าสัตว์เป็น Hunter and Gatherer เนี่ยสมมติว่าเราล่าเสือหมดบริเวณนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเสือเพื่อที่จะลดประชากรกวางหรือประชากรหมูดังนั้นเนี่ยการที่เขาย้ายที่ไปเรื่อยๆเนี่ยไปๆมาๆมันเป็นการรักษาระบบนิเวศพูดง่ายๆว่าเขาเป็นผีแต่ว่าเขาเป็นผีที่รักป่ายังไงล่ะ เมื่อก่อนสังคมแบบชาวมาลาบรีเนี่ยเขาเรียกว่า Hunter and Gatherer ก็คือล่าและเก็บไม่เพาะปลูกใดๆซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตแบบแรกเริ่มที่สุดของมนุษย์เลยแต่เราได้เบาะแสมาว่ามีชาวมาลาบรีคนหนึงในหมู่บ้านกำลังเก็บข้าวโพดอยู่เพราะว่าเขาทำไร่ข้าวโพด ไหนอ่ะคุณข้าวโพดไหนอ่ะชาวมาลาบรีของฉันเฮ้ย หาตัวยากเหมือนเดิมยังคงสมชื่อผีคุณลุงที่นำทางเราไปเป็นชาวมงแน่นอนว่าเขาเรียกชาวมาลาบรีที่เรากำลังจะไปเจอว่าพี่น้องมาลาบรี นั่นใช่ไหมคะ ภาษาไทยว่าหักข้าวโพดใช่ไหมครับ ค่ะ นี่เป็นแบบภาษาพี่น้องว่าเกสโล เกสโล กับหักข้าวโพด อันนี้คุณยายไม่อยู่ในหมู่บ้านกันกี่ปีแล้วหรอคะ แล้วก็มาอยู่นี่เกับ50 ปีนะอยู่กับพี่น้องมุ้งก็ช่วยกันบริจาคช่วยให้พื้นที่ให้อยู่นะครับที่ตรงนั้นให้กับพี่น้องมุ้งหลายเจ้าอยู่ครับที่ว่าให้พี่น้องมาลาบรีได้อยู่ที่นั่นได้มีที่สร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยนะครับครับก็ไปอยู่กับพี่น้องมุ้งก็ได้หลายปีครับ
สังคมเพาะปลูกและเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าเป็นขั้นที่ 2 ต่อจากสังคม Hunter and Gatherer แปลว่าตอนนี้เนี่ยชาวมาลาบรีเขาไม่ใช่คนป่ามาละมนุษย์บรีป่าแบบที่เรารู้จักกันอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้จักการทำนาการเพาะปลูกการทำอาชีพแล้วก็การตั้งรกรากถาวรได้ยินแบบนั้นก็ชื่นใจใช่ไหมล่ะGood morning ค่ะ วิววันนี้สวยไหมว้าสวยมากเลยอ่ะหมอกหนาวมากทริปนี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะดีเนาะแบบเราได้เจอชาวมาลาบรีด้วยอ่ะถึงเขาจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็เหอะแบบอุ๊ยตอนแรกเราคิดว่าแบบเราจะได้เจอคนป่าเท่ๆแบบจะเอาฟุตเทจแบบคนป่ามาให้คุณดูมันจะต้องเท่มากเลยแต่ว่าการที่เขาได้อยู่แบบเป็นหมู่บ้านเป็นเรื่องเป็นราวเราดีใจกับเขานะแล้วเราก็อยากให้ชนเผ่าอื่นๆที่ยังมีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีอ่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราว่าคลิปนี้มันก็เป็นการจบซีรีส์ชนเผ่าของเราอย่างสวยงามแล้วแหละภาษามันก็คงจะมีที่สาบสูญไปบ้างแต่ทุกๆวัฒนธรรมเขาก็พยายามที่จะรักษาตัวเองเอาไว้ในแบบของตัวเองอะสุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปก็เท่านั้นเองเราก็หวังว่าวันนี้คุณจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสวยงามและมีความสุขเหมือนกันนะ